พอแข่งปุ๊บแพ้ครั้งแรกไม่รู้จักความพ่ายแพ้ครับ ค่ะ รับไม่ได้ครับไม่อยากเจอหน้าใคร อืม เปลี่ยนจากความไม่แพ้มาเป็นพัฒนาตัวเองคราวหลังเราจะต้องกลับมาชนะคนนี้ถ้าเราแพ้ไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆจนอันดับ 16 ของเยาวชนโลก ค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะเปลี่ยนจากเยาวชน เยาว มา ชน เป็น มาเป็น อาชีพ ค่ะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้สักพักสัก2 ปี ก็ดูแล ริ่ม ตัวเอง ดูแลตัวเอง อืม เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ผมยิ่งแกร่งมากขึ้น ค่ะ ในการดูแลตัวเอง